พี่น้องเคยจำภาพกระดานดำสมัยเราเรียนกันได้ไหมครับกระดานไม้สีดำๆหรือสีเขียวใช้แปรงลบกระดานตบแปรงทีฝุ่นช็อกกระจายเต็มห้อง วันเนี้ยแอดไปเห็นกระดานดำแบบใหม่จากจีนมาครับเห็นแว็บแรกเนี่ยว้าวมากเลยครับแบบว่าลืมกระดานดำช็อกฟุ้งกระจายแบบเก่าไปได้เลยเด้อมันคือกระดานดำ AI ครับผมแอดว่ากระดานดำ AI ตัวเนี่ยมันสามารถมาช่วยการสอนทำให้เรื่องยากๆที่เด็กๆสายหน้าอย่างคณิตศาสตร์ตัวเลขวาดรูปทรงสามมิติกลายมาเป็นเรื่องง่ายดายเหมือนการดูการ์ตูนเลยครับผมจากที่แอดไปส่องมาเนี่ยขอสรุปเนื้อหาจากคลิปวิดีโอให้ฟังกันชัดๆเป็นข้อๆด้วยครับว่ากระดานดำ AI ตัวเนี่ยทำอะไรได้บ้างข้อแรกคือตัวกระดานมี2ชั้นครับคุณครูยังคงต้องใช้มือเนี่ยเขียนบนกระดานได้ตามธรรมชาติเหมือนเดิมเด้อไม่ต้องเปลี่ยนนิสัยการเขียนแต่ความล้ำมันคือสิ่งที่ครูเขียนเนี่ยจะถูกดึงเข้าไปแสดงบนหน้าจอดิจิตอลแบบเรียลไทม์ทันทีครับผมข้อที่2ครับเวลาครูเขียนสู่คณิตศาสตร์หรือฟังก์ชันตัวเลขยากๆบนกระดานเนี่ยระบบ AI มันจะอ่านออกทันทีแล้ววาดกราฟออกมาให้เห็นเป็นเส้นๆแบบอัตโนมัติแถมยังปรับค่าตัวเลขหรือตัวแปรได้ด้วยทำให้เด็กๆเนี่ยเห็นทันทีเลยว่าถ้าเปลี่ยนเลขตรงนี้เส้นกราฟมันจะขยับเบี้ยวไปทางไหนคิดเบิ่งด้วยครับเหมือนเราเนี่ยปรับเร่งความเร็วรถแล้วเห็นเข็มไม้เนี่ยขยับทันตาเห็นนั่นแหละครับข้อ3ครับเวลาเราเรียนเลขาคณิต3มิติบ่อยเลยครับคือนึกภาพกล่องหรือลูกบาศก์ข้างในไม่ออก ทีนี้เวลาครูเขียนกระดานเนี่ยมันจะรับรู้รูปที่ครูวาดมันมีเครื่องมือตัดชิ้นส่วนวัตถุ3มิติให้เห็นหน้าตัดข้างในได้ทันทีปรับมุมมองการตัดได้ตามใจชอบเด็กๆจะมองเห็นองศาและรูปทรงข้างในเปลี่ยนไปแบบเห็นภาพชัดเจนเลยครับข้อ4ครับหากต้องการคำอธิบายเพิ่มครูหรือเด็กเนี่ยสามารถใช้คำสั่งเสียงถามกระดานได้เลยเด้อเช่นถามว่าหน้าตัดของลูกบาศก์อันไหนมีพื้นที่ใหญ่ที่สุด AI มันจะตอบกลับมาเป็นเสียงพร้อมสร้างภาพประกอบและคลิปเคลื่อนไหวบนกระดานให้ดูทันทีด้วยครับโอ้เป็นตะมวนข้อ5ครับมีครูเสมือนจริงให้ฝึกภาษามากกว่า100แบบสามารถช่วยเด็กๆเนี่ยฝึกพูดภาษาต่างประเทศหรือช่วยอธิบายบทเรียนยากๆเพิ่มเติมได้ตลอดเวลาป้าดพี่น้องถ้าได้กระดานดำแบบเนี่ยมาเด็กหน่อยเป็นตะเลียนมวนขังเนาะ พี่น้องครับพอเรามองย้อนมาดูพัฒนาการของกระดานดำ AI ตัวเนี้ยแอดว่ามันสะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มการศึกษาในโลกอนาคตอยู่3เรื่องหลักๆครับเรื่องแรกคือการเปลี่ยนจากการจำเป็นการเห็นภาพสมัยก่อนเด็กท่องจำสู่คณิตศาสตร์จนเบลอแต่นวัตกรรมชิ้นเนี้ยเปลี่ยนบทเรียนนามธรรมให้กลายเป็นภาพที่สัมผัสและมองเห็นได้ครับผมเรื่องที่2ครับ ครูเปลี่ยนบทบาทจากผู้บรรยายเป็นผู้อำนวยการความสะดวก คือครูเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาวาดรูปกราฟสวยๆหรือหามุมวาดรูป3มิติบนกระดานให้เหนื่อย เพราะ AI เนี่ยจะช่วยจัดการให้หมด ครูมีหน้าที่แค่อธิบายและชวนเด็กคิดต่อเด้อเรื่องที่3ครับความเท่าเทียมด้วย AI สื่อสารปฏิสัมพันธ์ คือมันมีการใช้อวตารหรือครูเสมือนจริงช่วยฝึกภาษาแปลว่าโรงเรียนที่ขาดแคลนบุคลากรครูภาษาอังกฤษหรือครูเฉพาะทางเนี่ยก็สามารถใช้ระบบนี้ช่วยสอนเด็กให้มีคุณภาพใกล้เคียงกับโรงเรียนใหญ่ๆได้เลยด้วยครับพี่น้องทีนี้ลองมองย้อนกลับมาที่ประเทศไทยเราบ้างพี่น้องลองคิดตามด้วยครับโรงเรียนตามชนบทบ้านเราหลายแห่งยังขาดแคลนครูเฉพาะทางเช่นครูคณิตศาสตร์ระดับสูงหรือครูภาษาต่างประเทศหากไทยเราเนี่ยสามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยีกระดานดำ AI หรือระบบช่วยสอนลักษณะนี้ได้เด็กในพื้นที่ชายขอบก็จะได้เรียนรู้จากสื่อระดับโลกเท่าเทียมกับเด็กในเมืองด้วยครับแม้ระบบเนี่ยอาจจะมีราคาสูงในช่วงแรกแต่ในอนาคตเมื่อเทคโนโลยีราคาถูกลงการลงทุนกับอุปกรณ์ห้องเรียนอัจฉริยะเพียงครั้งเดียวเนี่ยอาจคุ้มค่ากว่าการซื้อหนังสือตำรากระดาษแบบเดิมๆที่ต้องเปลี่ยนทุกปีเด้อแอดว่านะครับ
ครูไทยยุคใหม่เนี่ยต้องเปิดใจเรียนรู้เครื่องมือใหม่ๆเหล่านี้ไม่ใช่เพื่อมาแทนที่ครูเด้อแต่มาเป็นมือขวาที่ช่วยลดภาระงานสอนของครูลงครับพี่น้องแล้วถ้าโรงเรียนในเมืองไทยเราหรือโรงเรียนใกล้บ้านเราอยากได้มาใช้จริงๆล่ะมันจะแพงไหมคุณสมบัติมันถึกทนหรือเปล่าแล้วถ้าลงทุนไปมันจะคุ้มค่ากับเงินกองกลางไหมจากข้อมูลที่แอดพอจะขุดหามาได้เพิ่มเติมเด้อสรุปได้แบบนี้ครับตัวกระดานมันเป็นแบบผิว2ชั้นใช้ปากกามาร์กเกอร์หรือช็อกไร้ฝุ่นเขียนได้เหมือนเดิมกระดานแข็งแรงทนทานต่อรอยขีดข่วนไม่ต้องกลัวว่าเด็กๆวิ่งชนหรือเอาอะไรไปขูดแล้วมันจะพังง่ายๆนะครับหน้าจอดิจิตอลข้างใต้ใช้กระจกตัดแสงสะท้อนและลดแสงฟ้านั่งมองทั้งวันไม่ปวดตาไม่ทำให้เด็กๆเนี่ยสายตาสั้นไวครับส่วนราคาเท่าที่แอดเห็นก็อยู่ที่หมื่นกลางๆถึงแสนต้นๆนะครับทีเนี้ยลองคิดกันเล่นๆนะครับพี่น้องปกติเนี่ยโรงเรียนจะต้องซื้อกระดาษโปสเตอร์โมเดลพลาสติก3มิติหรือตำราเรียนใหม่ๆทุกปีละหลายหมื่นบาทแต่กระดานดำ AI ตัวเดียวเนี่ยมีสื่อการเรียนรู้แบบ3มิติและตัวละคร AI อวตารแถมมาให้อยู่ในเครื่องเป็นร้อยๆแบบใช้ได้ยาวๆ 5-10 ปีแม้สมัยก่อนเนี่ยห้องเรียน1ห้องเนี่ยต้องมีทั้งโปรเจคเตอร์เครื่องเสียงลำโพงคอมพิวเตอร์ครูและกระดานดำรวมๆกันก็หลักแสนเลยครับแต่กระดานอัจฉริยะ AI ตัวเนี้ยคือรวมทุกอย่างไว้ในแผ่นเดียวแบบว่ามันรวบยอดให้เห็นว่าสันเถาะ ที่สำคัญคือเงินหลักหมื่นถึงหลักแสนต้นๆเนี่ยต่อ1ห้องเรียนถ้าแลกกับการทำให้ลูกหลานชาวบ้านเด็กต่างจังหวัดได้เรียนรู้สื่อระดับโลกเข้าใจคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษได้เก่งขึ้นแอดว่ามันก็น่าจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเหมือนกันด้วยครับโลกเราเนี่ยพัฒนาไปไวมากเด้อกระดานดำช็อกฝุ่นที่เราเคยรู้จักกำลังจะกลายเป็นกระดานดำ AI ที่เขียนปุ๊บภาพขึ้นปั๊บถามอะไรก็ตอบได้มีครูอวตารมาสอนภาษาถึงหน้าห้องเทคโนโลยีไม่ได้น่ากลัวด้วยครับถ้าเราเข้าใจและนำมาปรับใช้มันจะเป็นขุมทรัพย์บ่อเงินบ่อทองทางการศึกษาให้ลูกหลานเราได้เติบโตได้อย่างมีคุณภาพด้วยครับผมพี่น้องคิดเห็นอย่างไรกับกระดานดำ AI อันเนี้ยอยากให้โรงเรียนลูกหลานบ้านเราเนี่ยมีแบบนี้บ้างไหมคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ใต้คลิปนี้ด้วยครับผมถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยเด้อครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ